มาดูแล้วพรุ่งนี้ไหมคะความเชื่อมั่นเดี๋ยวไปถามตอนนั้นก็แถลงครับอ๋อให้คะเรื่องการเมืองตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะคะจบไปยังอะคะท่านเพราะว่าทุกคนบอกว่าท่านน่าจะยังอยู่ในตำแหน่งต่อไปอย่างเงี้ยค่ะไปทำไปก่อน ทานข้าวซะ วันนี้